กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชาวนาเศรษฐีอยู่คนหนึ่งเขามีที่ดินเป็นของตัวเองมากมายมีกิจการหลายอย่างทุกกิจการล้วนทำเงินให้เขาเป็นอย่างมากแต่เศรษฐีคนนี้เป็นคนขี้เหนียวไม่เคยมีจิตใจเมตตาเผื่อแผ่แก่ใครเพราะเขาคิดอยู่เสมอว่าคนจนนั้นเป็นคนเกียจคร้านถึงได้ไม่มีกินและเป็นเพราะพวกเขางอมืองอเท้าไม่ยอมทำงานถึงได้อดอยากดังนั้นเขาจึงไม่เคยแม้แต่จะเจียดเศษตังค์เลยสักแดงเดียวเพื่อบริจาคให้แก่ใครเช่นเดียวกับข้าวโพดและข้าวเปลือกมากมายที่เขาเก็บเกี่ยวเอาไว้ในยุ้งฉางเขาไม่เคยช่วยเหลือเจือจานให้กับยาจกคนยากไร้เลยสักเพียงกำมือเดียวการที่เขาเป็นคนตระหนี่ทีเหนียวและใจร้ายเย็นชาทำให้เขาไม่มีคนสนิทชิดเชื้อที่รักเขาอย่างจริงใจเลยสักคนคนงานในบ้านก็ล้วนอยู่ด้วยเงินค่าจ้างจากเขาเท่านั้นไม่มีใครมีใจภักดีอย่างแท้จริงเวลาผ่านไปชาวนาเศรษฐีคนนี้ก็พบแต่ความโดดเดี่ยวจนกระทั่งเขาแก่ชราไปมากเขาออกมายืนดูทุ่งนาที่ข้าวกำลังสุกสีเหลืองทองอารามทุ่งข้าวโพดเองก็พร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้วทั้งที่ในยุ้งฉางก็ยังมีข้าวโพดและข้าวเปลือกเก็บเอาไว้อยู่มากมายชายเศรษฐีเดินกลับเข้ามาในบ้านมายังห้องเก็บสมบัติของตนที่มีหีบสมบัติวางอยู่หลายใบในหีบเหล่านั้นล้วนเต็มไปด้วยเงินทองมากมายทว่าข้างกายของเขากลับไม่มีใครเลยเมื่อยิ่งคิดชายชราก็ยิ่งเศร้าใจและในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงของตัวเองดังขึ้นเจ้าชาวนาผู้ร่ำรวยเอ้ยเจ้านี่ช่างน่าสงสารนักมีทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่ไม่เคยคิดเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ใครไม่เคยมีจิตเมตตาให้ใครสักคนแบบนี้แล้วเจ้าคงจะตายไปอย่างโดดเดี่ยวเป็นแน่นั่นคือเสียงเตือนจากในหัวของเขาชาวนาคิดตามอย่างเศร้าใจเพราะเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆไม่เคยคิดแบ่งปันให้ใครทั้งที่มีทรัพย์สินสมบัติและเสบียงมากมายเรานี่ช่างเป็นคนที่แย่จริงๆชายชราบ่นว่าตนเองก่อนจะนึกขึ้นได้ว่านับแต่นี้ต่อไปเขาจะแบ่งปันให้กับคนยากไร้ไม่ว่าใครที่ต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะช่วยอย่างเต็มใจวันต่อมาก็มีคนมาเคาะบ้านของเศรษฐีเขาจึงรีบไปเปิดประตูด้วยความยินดีเพราะเขาแน่ใจว่าจะต้องมีคนมาขอความช่วยเหลือกับเขาอย่างแน่นอนเมื่อเปิดประตูออกเขาก็พบว่าเป็นชาวนาแสนยากจนที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านของเขานั่นเองและชายคนนี้ก็เคยมาบ้านเขาหลายครั้งแล้วเพื่อมาขอบริจาคข้าวเปลือกแต่เศรษฐีไม่เคยให้ความช่วยเหลือเลยเพราะเห็นว่าชาวนาคนดังกล่าวเป็นคนยากจนและไม่เจียมตัวเพราะนอกจากจะจนแล้วยังมีลูกเสียหลายคนนั่นยิ่งทำให้ชีวิตลำบากมากขึ้นไปอีกแต่วันนี้เศรษฐีตั้งใจแล้วว่าไม่ว่าชาวนายากจนจะมาขอความช่วยเหลืออะไรเขาก็จะยินดีช่วยฝ่ายชาวนาผู้ยากจนก็มายืนอยู่ต่อหน้าเศรษฐีด้วยความรู้สึกว่าเขาคงไม่แคล้วจะโดนเศรษฐีต่อว่าเหมือนทุกครั้งและคงจะไม่ได้ในสิ่งที่ตนมาขอยืมอย่างแน่นอนแต่เขาก็จำเป็นต้องทำใจกล้าและหน้าด้านเอ่ยปากออกไปเพราะทนเห็นความอดอยากของลูกๆไม่ได้ท่านเศรษฐีข้ามาขอบริจาคข้าวเปลือกสัก 4-5 กำมือลูกข้าหิวข้าวเหลือเกินแล้วข้าไม่มีข้าวให้พวกเขากินเลยสักเมล็ดชาวนาเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ้อนวอนทั้งที่ในใจนั้นไม่มีความหวังเลยว่าจะได้ข้าวจากเศรษฐีทว่าเขาต้องรู้สึกตกตะลึงเมื่อเศรษฐีพยักหน้ารับคำขอของเขาได้สิข้าจะบริจาคข้าวเปลือกให้กับเจ้าและจะไม่ให้เพียง 4 หรือ 5 กำมือหรอกนะแต่ข้าจะให้ข้าวเปลือกแก่เจ้า 4-5 กระสอบไปเลยลูกๆของเจ้าจะได้ไม่อดอยากและเจ้าเองก็จะได้มีข้าวเปลือกเอาไว้เป็นข้าวปลูกในนาของเจ้าต่อไป
จริงหรือท่านเศรษฐีชาวนาเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจเพราะไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขาได้ยินจริงสิเจ้ามาขนข้าวเปลือกไปได้เลยท่านเศรษฐีให้ข้าวข้ามามากมายขนาดนี้ท่านต้องการให้ข้าทำงานอะไรให้กับท่านเป็นการชดเชยหรือไม่ข้ายินดีและเต็มใจทำเป็นอย่างยิ่งนะท่านชาวนาเอ่ยเพราะอยากทำงานเพื่อตอบแทนบุญคุณของเศรษฐีข้ามีเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้เจ้าช่วยเรื่องอะไรท่านเศรษฐีบอกข้ามาได้เลยข้ายินดีทำทุกอย่างชาวนารีบเอ่ยถามเมื่อข้าตายข้าขอให้เจ้ามาเฝ้าหลุมศพของข้าให้ครบ3 คืนแค่นี้ก็พอแล้วเจ้าทำได้หรือไม่เศรษฐีเอ่ยถามแม้ชาวนาจะรู้สึกหวาดกลัวแต่ก็คิดว่าเศรษฐีคงจะไม่ตายในเร็ววันนี้เป็นแน่กว่าเศรษฐีจะตายถึงเวลานั้นเขาอาจจะมีความกล้าขึ้นมาบ้างแล้วก็ได้ชายชาวนาจึงรับปากได้สิท่านเรื่องแค่นี้เองข้าทำได้อย่างแน่นอนเพื่อเป็นการตอบแทนท่านชาวนารับปากตามคำขอของเศรษฐีจากนั้นก็ทยอยขนข้าวเปลือกกลับบ้านนำไปตำและหุงข้าวให้ลูกและเมียกินส่วนหนึ่งที่เหลือเขาก็ตั้งใจจะนำไปปลูกในนาต่อไปเวลาผ่านไปอีกไม่นานนักปรากฏว่าเศรษฐีก็เสียชีวิตลงงานศพของเขาเงียบเหงามากเพราะไม่มีคนที่รักและนับถือเขาอย่างจริงใจเลยสักคนซ้ำคนที่เคยกู้หนี้ยืมสินก็ล้วนยินดีกับการตายของเขาไม่มีใครรู้สึกเศร้าหรือมีน้ำตาให้กับเศรษฐีเลยฝ่ายชาวนาผู้ยากจนเมื่อได้ยินข่าวนี้ก็รู้สึกเสียใจเพราะก่อนจะตายเศรษฐีได้ช่วยให้เขากับครอบครัวไม่อดอยากและยังทำให้เขามีข้าวเอาไว้ปลูกอีกด้วยแต่กระนั้นเขาก็อดหวาดหวั่นไม่ได้เมื่อนึกถึงคำขอของเศรษฐีที่ให้ไปเฝ้าหลุมศพของเขาเป็นเวลา3 คืนจะมีอะไรน่ากลัวเกิดขึ้นไหมหนอชาวนานึกหวาดหวั่นอยู่ในใจแต่แม้จะหวาดกลัวเช่นไรด้วยสำนึกบุญคุณต่อเศรษฐีและไม่อยากเป็นคนเสียคำพูดสุดท้ายชาวนาก็มาเฝ้าหลุมศพของเศรษฐีจนได้บรรยากาศที่บริเวณหลุมฝังศพในยามค่ำคืนนั้นวังเวงเป็นอย่างมากมีเสียงนกกลางคืนร้องอยู่เป็นระยะทำให้ชาวนาต้องสะดุ้งตกใจอยู่หลายครั้งแต่เขาก็ข่มใจไม่ให้หวาดกลัวทนนั่งเฝ้าอยู่ที่ข้างหลุมของเศรษฐีจนคืนแรกผ่านไปด้วยดีคืนที่2หลังจากกินข้าวกินปลาและอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วชาวนาก็ถือตะเกียงเดินฝ่าความมืดมานั่งเฝ้าที่ข้างหลุมศพของเศรษฐีอีกเหมือนคืนแรกและคืนที่2นี้ทุกอย่างก็ผ่านไปโดยราบรื่นไม่มีอะไรเกิดขึ้นครั้นพอถึงคืนที่3ชาวนาก็นึกหวาดหวั่นกว่า2 คืนแรกเป็นอย่างมากเพราะเคยได้ยินมาว่าวิญญาณคนตายจะกลับมาในคืนนี้ในขณะที่พยายามข่มความกลัวอยู่นั้นก็ปรากฏเงาตะคุ่มขึ้นที่ริมศาลาทำให้ชาวนาสะดุ้งตกใจกลัวจนตัวสั่นแต่ก็พยายามตะโกนถามออกไปและหวังว่าเงานั้นจะเป็นคนมิใช่อย่างอื่นนั่นใครมาทำอะไรอยู่ตรงนั้นแม้จะข่มความกลัวได้ทว่าเสียงของเขาก็ยังสั่นไม่ต้องกลัวดอกข้าเป็นคนไม่ใช่ผีเสียงจากเงานั้นพูดตอบก่อนที่จะเดินเข้ามาหาชาวนาเมื่อแสงจากดวงตะเกียงส่องให้เห็นใบหน้าของชายเจ้าของเสียงอย่างชัดๆชาวนาก็สะดุ้งตกใจเพราะที่ใบหน้าของเขามีบาดแผลน่ากลัวปรากฏอยู่ท่านตกใจกลัวใบหน้าของข้าหรือข้าไม่ใช่ผีดอกข้าก็เป็นคนเหมือนท่านนี่แหละชายที่มีบาดแผลบนใบหน้าเอ่ยขึ้นแล้วทำไมหน้าตาของท่านถึงเป็นอย่างนี้ข้าเป็นทหารที่ปลดประจำการแล้วเพราะข้าบาดเจ็บจากการสู้รบ
จนไม่สามารถออกไปรบได้อีกข้าเลยออกเดินทางเร่ร่อนไปเรื่อยคืนนี้ผ่านมาทางนี้ก็เห็นแสงไฟสว่างวับแวมอยู่เลยคิดจะมาหาเพื่อนคุยและอาศัยหลับนอนที่ศาลานี่ชั่วคราวสักหน่อยอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองถ้าท่านยังไม่ง่วงก็มานั่งคุยกับข้าก่อนก็ได้ดีเหมือนกันคืนนี้ข้าจะได้มีเพื่อนคุยชาวนาเอ่ยกับเขาทหารเก่าเลยเดินมานั่งลงตรงที่ไม่ห่างจากชาวนานักแล้วทำไมท่านถึงได้มานั่งอยู่ข้างหลุมศพค่ำๆมืดๆคนเดียวอย่างนี้เล่าอ๋อนี่เป็นคำขอของคนตายที่เขามีพระคุณต่อข้ามากข้าเลยต้องมานั่งเฝ้าศพของเขาให้ครบ3 คืนชาวนาตอบออกไปจากนั้นทั้งสองก็นั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อยจนกระทั่งเวลาผ่านไปจู่ๆลมก็สงบนิ่งเสียงนกกลางคืนก็เงียบไปบรรยากาศตอนนี้ดูอึดอัดอย่างน่าประหลาดแล้วก็มีเสียงร้องหวีดแหลมดังยาวจนปวดหูชาวนายกมือขึ้นปิดหูทันทีแต่ทหารเก่านั้นมีความกล้าหาญเขาไม่ได้หวาดกลัวต่อเสียงร้องนั้นเลยจึงได้คอยมองว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้แล้วก็ปรากฏร่างของปีศาจตนหนึ่งต่อหน้าของพวกเขาทั้งสองชาวนากลัวมากจนตัวสั่นงันงกในขณะที่ทหารไม่กลัวเพราะเขาเคยผ่านความเป็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วนจึงไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวกับปีศาจตนนี้เลยสักนิดหลีกเข้าไปเดี๋ยวนี้นะเจ้าทั้งสองข้าจะมาเอาวิญญาณของเจ้าเศรษฐีคนนี้ไม่เป็นบริวารของข้าปีศาจตวาดเสียงดังลั่นเจ้าไม่ใช่หัวหน้าไม่ใช่นายของข้าเจ้าไม่มีสิทธิ์มาสั่งข้าทหารตอบกลับไปแบบไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวเลยสักนิดหน่อยแน่เจ้าคนปากกล้าเจ้าไม่กลัวข้าเลยหรือไม่กลัวความกลัวหน้าตาเป็นยังไงข้าไม่เคยเห็นข้ากับเพื่อนจะอยู่ตรงนี้และข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้นถ้าเจ้ากล้ามาขับไล่เจ้าได้เจอดีแน่ทหารเก่าคนนี้มีความกล้าบ้าบินเป็นอย่างมากเมื่อปีศาจเห็นอย่างนั้นเลยคิดว่าจะเอาเงินทองมาหลอกล่อเขาเพราะคิดว่าหากใช้เงินทองล่อหลอกน่าจะทำให้ทั้งสองยอมจากไปมากกว่าใช้กำลังขับไล่ข้ามีเงินทองมากมายมาให้เจ้าทั้ง2 คนแลกกับการที่พวกเจ้าจงละทิ้งหลุมศพนี้ไปเสียพวกเจ้าจะยอมรับไหมปีศาจยื่นข้อเสนอชาวนายังคงกลัวอยู่จึงไม่ได้พูดอะไรส่วนทหารก็รีบพยักหน้ารับทันทีก็ได้แต่ต้องเป็นเงินทองที่มากพอเท่าที่ข้าทั้ง2 คนต้องการนะไม่อย่างนั้นพวกข้าจะไม่ยอมละทิ้งหลุมศพนี้ไปแน่ๆทหารเก่าบอกอย่างนั้นเจ้าต้องการมากเท่าไหร่กันถึงจะบอกได้ว่าพอปีศาจเอ่ยถามข้าไม่โลภมากดอกขอแค่ใส่รองเท้าบูทของข้าคู่นี้หมดก็พอแล้วทหารเก่าเอ่ยเจ้าปีศาจจึงลอยหายวับไปในอากาศเมื่อปีศาจจากไปแล้วทหารก็รีบถอดรองเท้าออกมาและตัดพื้นรองเท้าจนเป็นรูจากนั้นเขาก็สั่งให้ชาวนาขุดดินให้เป็นโพรงทำช่องให้ขึ้นมาเสมอกับพื้นผิวดินแล้วเขาก็วางรองเท้าเอาไว้ให้รูของรองเท้าตรงกับช่องเหนือโพรงดินนั้นไม่นานนักเจ้าปีศาจก็กลับมาพร้อมกับถุงทองในมือข้าเอาทองมาแล้วงั้นเจ้าก็เทมันใส่รองเท้าของข้าสิทหารเก่าสั่งปีศาจจึงได้ทำตามทว่าเทเหรียญทองลงไปจนหมดถุงทองก็ไม่ยอมเต็มรองเท้าสักทีเหรียญทองที่เจ้าเตรียมมาช่างมีน้อยจริงๆรองเท้าข้ายังไม่เต็มเลยเจ้านี่เป็นปีศาจที่ไม่ได้เรื่องแค่หาเหรียญทองมาให้เต็มรองเท้าก็ทำไม่ได้ทหารเก่าพูดเย้ยหยันเจ้าปีศาจยอมไม่ได้จึงรีบลอยหายไปอีกครั้ง
คราวนี้มันกลับมาพร้อมกับกระสอบใส่ข้าวเปลือกซึ่งบรรจุเหรียญทองมาจนเต็มแล้วก็เริ่มเทอีกแต่เหรียญทองก็ยังไม่เต็มรองเท้ามีเพียงเหรียญหรือ2 เหรียญเท่านั้นที่อยู่ก้นรองเท้ารองเท้าข้ายังไม่เต็มเลยจะจงไปหาเหรียญทองมาเพิ่มอีกเดี๋ยวนี้เจ้าปีศาจยอมจากไปแม้จะไม่ยินดีเท่าไหร่นักคราวนี้มันใช้เวลานานกว่าเดิมหลายเท่าแล้วมันก็กลับมาพร้อมกับเหรียญทอง2 กระสอบใหญ่มันจัดการเทใส่ลงไปอีกแต่รองเท้าก็ยังไม่เต็มสักทีสุดท้ายเจ้าปีศาจเกิดโมโหเลยร้องตะหวาดเสียงดังเจ้าพวกประหลาดทำไมเจ้าถึงได้มีรองเท้าประหลาดเช่นนี้ใส่อะไรเข้าไปก็ไม่ยอมเต็ม เจ้ารู้แล้วสินะว่าพวกข้าไม่ใช่คนธรรมดาแต่เป็นคนประหลาดที่มีเท้าใหญ่โตแล้วเจ้ายังคิดจะกล้ามาสู้กับพวกข้าอีกหรือทหารเก่าได้ทีก็รีบข่มขู่เจ้าปีศาจทันทีแต่ข้าหาทองมาให้เจ้าแล้วตามสัญญาเจ้าก็ควรจะไปจากที่นี่แล้วทิ้งหลุมศพนี้เอาไว้ข้าจะได้พาตัวเศรษฐีในหลุมไปกับข้าไม่มีทางดอกเจ้าปีศาจเจ้าไม่มีทางพาเขาไปได้เพราะเจ้าทำตามสัญญาได้ไม่ครบดังนั้นเจ้านั่นแหละต้องไปเสียไม่อย่างนั้นข้าจะเล่นงานเจ้าเสียให้หนักทหารเก่าข่มขวัญปีศาจมากขึ้นไปอีกเร็วสิเจ้าปีศาจเจ้าไม่ได้ยินที่เพื่อนข้าพูดหรือชาวนาที่หายจากอาการหวาดกลัวแล้วรีบเอ่ยสำทับขึ้นมาอีกคนเจ้าปีศาจผู้โง่เขลาได้ฟังดังนั้นก็นึกหวาดหวั่นเพราะไม่รู้ว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเขาทั้ง2 คนนี้มีเวทมนต์อะไรอีกหรือไม่อีกทั้งชายคนที่ยืนอยู่ข้างหน้ายังไม่มีความหวาดกลัวต่อเขาเลยสักนิดทั้งยังเสียงดังดุดันใส่เขาไม่ยอมหยุดทำให้มันจำใจต้องยอมแพ้ล้มเลิกความคิดที่จะเอาร่างไร้วิญญาณของเศรษฐีไปกับมันและที่สำคัญพระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นอยู่ที่ริมขอบฟ้าขืนมันยังชักช้าไม่ยอมจากไปมันอาจจะตายจากแสงของพระอาทิตย์ก็ได้สุดท้ายมันจึงยอมหายตัวไปโดยที่ไม่มีโอกาสได้เอาร่างของเศรษฐีไปกับมันด้วยเพราะเวลาของมันหมดลงแล้วที่หากเกิน3 วันมันจะไม่สามารถมาเอาร่างของคนตายไปได้เมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้าสว่างไปทั่วบริเวณชาวนาก็ได้เอ่ยขอบคุณทหารเก่าที่ทำให้เขารอดพ้นจากคืนนี้มาได้หากไม่ได้ท่านข้าต้องทำตามคำสั่งของท่านเศรษฐีไม่สำเร็จเป็นแน่ชาวนารู้แล้วว่าเพราะอะไรเศรษฐีถึงให้เขามาเฝ้าหลุมศพเป็นเพราะเศรษฐีไม่อยากให้ปีศาจมาเอาร่างของตนไปนั่นเองไม่เป็นไรดอกถือว่าช่วยกันอ้อข้าว่าตอนนี้เรามาขุดโพรงกันดีกว่าป่านนี้เหรียญมันอาจจะเต็มโพรงแล้วก็เป็นได้นะทหารเก่าเอ่ยพร้อมกับรอยยิ้มก่อนจะเอารองเท้ามาใส่เหมือนเดิมแล้วหาไม้มาขุดโพรงซึ่งปรากฏว่ามีเหรียญทองอยู่เต็มไปหมดข้าขอแบ่งเหรียญทองสักนิดหน่อยจะได้ไหมชาวนาเอ่ยอย่างเกรงใจเพราะเมื่อคืนเขามีแต่ความหวาดกลัวไม่ได้ช่วยอะไรทหารเก่าเท่าใดนักจะขอนิดหน่อยทำไมเล่าข้าเสนอให้ท่านแบ่งออกเป็น2 ส่วนจะดีกว่าส่วนหนึ่งท่านเก็บไว้อีกส่วนท่านก็เอาไปแจกจ่ายให้แก่คนยากคนจนแล้วท่านจะไม่เก็บเหรียญทองไว้บ้างหรือชาวนาเอ่ยถามด้วยความงงเพราะไม่คิดว่าทหารเก่าจะไม่เก็บเหรียญทองไว้เลยสักเหรียญตัวข้าก็แค่ปากเดียวท้องเดียวอยู่ไปวันๆจะต้องไปสะสมเงินทองทำไมกันเล่าท่านมีครอบครัวท่านจำเป็นต้องใช้ท่านเอาไปเถิดเมื่อเห็นว่ายังไงทหารเก่าก็ไม่ยอมรับส่วนแบ่งชาวนาจึงเอ่ยปากยื่นข้อเสนอเอาอย่างนี้ถ้าท่านไม่ยอมรับส่วนแบ่งท่านก็จงไปอยู่อาศัยที่บ้านของข้าด้วยเถิดข้าจะเลี้ยงดูท่านเองท่านจะได้ไม่ต้องเร่ร่อนไปที่ใดอีกอย่าปฏิเสธข้อเสนอของข้าเลยนะ
ก็ได้ข้าตกลงทหารเก่ารับปากแล้วทั้งสองก็พากันเดินกลับไปที่บ้านของชาวนาโดยที่ต่างคนก็แบกทองเอาไว้บนบ่าคนละกระสอบหลังจากนั้นชาวนาก็กลายเป็นเศรษฐีเขาซื้อที่ดินเพื่อทำการเพาะปลูกและยังบริจาคเงินทองให้กับคนยากไร้อยู่เสมอส่วนทหารเก่าก็อาศัยอยู่กับชาวนานั่นเองโดยที่คอยช่วยเหลืองานของชาวนาทุกๆอย่าง